มีบางสงครามที่ไม่ได้ถูกรำลึกไม่มีชื่อบนจารึกหินไม่มีเหรียญไม่มีแม้อนุสาวรีย์มีเพียงเสียงฝีเท้าที่หายไปในบึงโคลนและบทสวดที่ไม่มีใครฟังยินดีต้อนรับทุกท่านที่นี่คือยานสำรวจ Brush and Bolter ยานเล็กๆลำหนึ่งในจักรวาล Warhammer 40K ที่พาเราท่องผ่านความมืดความศรัทธาและเสียงกรีดร้องของผู้ที่ไม่เคยถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านทั้งผู้ติดตามสมาชิกช่องและนักรบแห่งเทียร์พิเศษที่ยังคงอยู่กับเราในทุกแนวรบเพราะการสนับสนุนของพวกคุณทำให้เรื่องเล่าที่ถูกฝังลึกในสนามเพลาะแบบนี้ยังสามารถถูกขุดขึ้นมาอีกครั้งได้วันนี้เราจะย้อนกลับไปยังหนึ่งสมรภูมิที่โหดเหี้ยมที่สุดยืดเยื้อที่สุดและอาจจะไร้ความหมายที่สุดของ Imperium The Siege of Varax สงครามที่เริ่มจากคำสวดและจบด้วยไฟแห่ง Exterminatusบางสงครามไม่มีผู้ชนะมีแต่ผู้ที่ยังมีลมหายใจและต้องแบกเสียงคร่ำครวญของคนที่ตายตามติดไปตลอดชีวิตวารักซ์คือสงครามแบบนั้นคุณลองหลับตาแล้วจินตนาการตามคุณตื่นขึ้นมาในโลกที่ไม่มีท้องฟ้าดินใต้ฝ่าเท้าคือโคลนฝังศพและอากาศนั้นเต็มไปด้วยฝุ่นพิษกลิ่นเหล็กสนิมน้ำมันเครื่องและกลิ่นเศษเนื้อที่ไม่เกรียมลอยปะปนอยู่ในทุกลมหายใจที่นี่คือวารักซ์ดาวที่เคยทำหน้าที่เป็นคลังแสงของอิมพีเรียมดาวดวงหนึ่งที่แต่เดิมไม่มีใครสนใจจะออกนามแต่มันได้กลายเป็นสนามรบที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติสงครามที่ยืดเยื้อถึง17 ปีที่ไม่ใช่การต่อสู้กับซีนอสดีมอนหรือทีรานิดแต่มันคือการรบกันของมนุษย์ด้วยกันเองผมเคยยืนอยู่ในแนวสนามเพลาะแรกของวารักซ์ฟ้าด้านบนนั้นไม่มีแสงอาทิตย์มีแค่หมอกพิษกับเสียงของปืนใหญ่ในระยะไกลผมจำไม่ได้ว่าผ่านมากี่วันแล้วเพราะมันไม่มีวันไหนที่ต่างจากอีกวันเลยสงครามนี้เริ่มต้นจากศรัทธาแต่เป็นศรัทธาที่บิดเบือนของชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคาร์ดินัลซาฟานนักบวชผู้ถูกส่งมาคุมดาวเก็บเสบียงธรรมดาแต่ตัวเขานั้นกลับเชื่อว่าเขาเท่านั้นที่เข้าใจพระประสงค์ที่แท้จริงขององค์จักรพรรดิและเมื่อศรัทธาของเขานั้นถูกปฏิเสธโดยผู้มีอำนาจในเทอราเขาก็เลือกที่จะไม่ฟังอีกต่อไปซาฟานยึดดาวทั้งดวงไว้กับตนเองตัดการติดต่อกับอิมพีเรียมสั่งสอนประชาชนด้วยคำเทศนาจากเปลวเพลิงเปลี่ยนเสียงสวดมนต์ให้เป็นเสียงปืนและในบันทึกวอล์กสล็อกสุดท้ายที่ถูกส่งออกจากดาวดวงนั้นมีเพียงคำกล่าวหนึ่งเราไม่ใช่พวกทรยศเราคือมือขวาขององค์จักรพรรดิผู้ถูกทอดทิ้งด้วยหมู่ม้าในคราบขุนนางหลังจากนั้นทุกอย่างก็เงียบอิมพีเรียมไม่ตอบโต้ในทันทีเพราะว่ารักซ์ไม่ใช่โลกแนวหน้าที่สำคัญแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่อิมพีเรียมไม่อาจเพิกเฉยได้อาวุธกระสุนยุทโธปกรณ์ระดับจักรวาลจำนวนมหาศาลและหากพวกเขานั้นปล่อยไว้สิ่งเหล่านั้นอาจกลายเป็นของพวกนอกรีดและที่น่ากลัวกว่านั้นมิติวอร์ปเริ่มตอบรับคำสวดของซาฟานแล้วอิมพีเรียมตัดสินใจที่จะลงมือและพวกเขาไม่ได้ส่งกองทัพธรรมดาแต่ส่งสิ่งที่ใกล้เคียงกับการลงโทษจากสวรรค์มากที่สุดเดดคอร์บอฟครีกกองทัพที่ไม่มีคำถามไม่มีอารมณ์ไม่มีความหวังว่าจะรอดชีวิตกลับออกมาพวกเขานั้นไม่ได้มาเพื่อชัยชนะพวกเขามาเพื่อชำระล้างและถ้าต้องฝังทั้งดาวให้จมหายไปพร้อมกับตัวเองพวกเขานั้นก็จะทำโดยไม่ลังเลวารักซ์
จากดวงดาวที่มีหน้าที่แค่เก็บเสบียงกลายเป็นสนามรบและจากแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นนรกที่หายใจได้และทั้งหมดนี้คือเพียงวันแรกของสงครามที่ยาวนานถึง17 ปีอย่าได้ถามว่าวารักซ์คืออะไรแต่จงถามว่าเจ้าพร้อมจะเดินเข้าไปในหมอกแห่งความตายโดยไม่รู้ว่าทำไปทำไมหรือยังแม้ว่าดาวเคราะห์ดวงนี้จะไม่ใช่โลกศูนย์กลางไม่ใช่แนวหน้าแต่มันก็สำคัญพอที่อิมพีเรียมจะยอมส่งคนตายเป็นล้านเพื่อแค่ยึดคลั่งอาวุธกลับมาวารักซ์ดาวที่ถูกลืมจากแผนที่ดวงดาวส่วนใหญ่แต่ในแผนที่ของดิพาเมนโตมิลิโทรัมมันคือคลังยุทโธปกรณ์ระดับเซกเมนทัมตั้งอยู่ในดาวเคราะห์วารักซ์พรามภายในสคารัสเซกเตอร์ซึ่งอยู่ภายใต้การปกครองของเซกเมนทัมออฟสคิวรัสภาคจักรวาลเดียวกับเคเดียอมาเกดอนและเฟนริสวารักซ์ศูนย์เก็บยุทโธปกรณ์ระดับชั้นที่2มีหน้าที่เก็บรักษากระสุนวัตถุระเบิดเสริมกำลังรบและอุปกรณ์ประกอบพิธีกรรมได้รับอนุญาตให้เข้าถึงโดยนักบวชภายใต้ศาสนาจักรการสื่อสารทั้งหมดถูกควบคุมผ่านระบบรหัสลับของเทอราหน้าที่ของดาวดวงนี้มีเพียงหนึ่งเดียวจัดเก็บซ่อมบำรุงเตรียมส่งต่อมันไม่ได้ผลิตอาวุธเองแต่มันสามารถรองรับเสบียงให้กับกองทัพนับ10 ล้านจากปืนลำกล้องเดียวจนถึงอาวุธระดับทำลายดวงดาวเช่นไซโคลนิกตอร์ปิโดไม่มีใครจำเป็นที่จะต้องไปเยือนวารักซ์นอกจากทหารบรรจุยุทโธปกรณ์และนักบวชที่กำลังจะถูกลืมเพราะนอกจากคลังมันยังถูกใช้เป็นที่ลี้ภัยของบุคคลต้องห้ามภายในศาสนาจักรบีชอปที่มีปัญหาการเมืองผู้เทศนาที่พูดมากเกินไปและนักบวชที่อิมพีเรียมนั้นไม่อยากฆ่าแต่ก็ไม่อยากให้พูดอีกพวกเขาจะถูกเนรเทศอย่างเงียบๆมายังวารักซ์ให้ใช้ชีวิตที่เหลือในห้องว่างใต้พื้นคอนกรีตท่ามกลางลางกระสุนและหนึ่งในนั้นก็คือคาร์ดินัลแอสตราซาฟานนักบวชผู้เคยมีตำแหน่งสูงในองค์กรแอคเคเลเซียกีแต่ภายหลังนั้นถูกลดบทบาทเพราะแนวคิดที่สุดขั้วและเขาก็ถูกส่งไปยังวารักซ์ไม่ใช่เพราะสำนึกบาปแต่เพื่อให้ถูกลืมจงเก็บมันไว้ไกลแต่ยังอยู่ในมือของเราเพราะหากเขาเปิดเผยสิ่งที่เขารู้เราทั้งหมดอาจถูกลากลงนรกไปพร้อมกันอิมพีเรียมไม่เคยคิดว่าวารักซ์นั้นจะกลายเป็นปัญหาเพราะทุกอย่างนั้นถูกควบคุมด้วยโครงสร้างแบบบิวโรเครติกผู้ปกครองระดับ Planetary Governor มีแค่หน้าที่ดูแลคลังตามระเบียบทหารประจำการเป็นแค่กองกำลัง Planetary Defense Force ไม่มีความสามารถในการรบแบบกองทัพแนวหน้าไม่มียานรบไม่มีฝูงบินไม่มีวอร์ปบีคอนและนั่นเองคือความผิดพลาดแรกโลกที่ไม่มีใครสนใจคือโลกที่ถูกลืมตรวจสอบเมื่อซาฟานมาถึงเขาใช้เวลาหลายปีในการสร้างเครือข่ายจากนักบวชกลุ่มเล็กๆสุดลัทธิจากคำเทศนาสู่คำสั่งจากผู้ถูกเนรเทศสู่จักรพรรดิองค์ใหม่ในเงามืดและยิ่งไม่มีใครสนใจที่จะตรวจสอบเขาก็ยิ่งมีเวลาที่จะวางแผนภายในเวลาไม่ถึง10 ปีเขาได้ยึดการควบคุมกองกำลังปกป้องดวงดาวขับไล่ผู้บัญชาการของอิมพีเรียมท้องถิ่นปิดการติดต่อทั้งหมดกับเทอราและสร้างแนวป้องกันรอบดวงดาวทั้งดวงและแน่นอนโดยที่ไม่มีใครรู้ไม่มีใครรายงานและไม่มีใครนั้นตอบสนองพวกเขาไม่เห็นแสงของพระองค์อีกแล้วแล้วเราจะเป็นผู้จุดมันขึ้นมาใหม่โดยเลือดของพวกนอกเรียนในเทอราและกว่าที่ Inquisition นั้นจะรู้ตัวทุกอย่างนั้นก็สายเกินไปวารักซ์ไม่ใช่แค่โลกที่แตกแถวแต่มันคือโลกที่มีอาวุธระดับจักรวาลอยู่ในมือของผู้แปรพักมันคือระเบิดเวลาที่ตั้งเวลาไว้แล้วและเมื่อซาฟานเริ่มเรียกร้องความภักดีจากเหล่าเรเนเกดการ์ด
แล้วเริ่มเปิดเส้นทางลับให้เหล่าเคออสเข้ามายังดวงดาวอิมพีเรียมนั้นรู้ดีว่านี่ไม่ใช่ดวงดาวที่เราต้องปราบแต่มันคือดวงดาวที่เราต้องชำระล้างไม่ให้เหลือซากเขาเคยเป็นนักบวชของอิมพีเรียมแต่เมื่อศรัทธาของเขานั้นไม่ถูกฝังเขาจึงเลือกสร้างศาสนาของตนเองในนรกแทนในโลกของ Imperium of Man นักบวชคือผู้นำทางจิตวิญญาณคือเสียงสะท้อนของจักรพรรดิบนโลกแต่ในบางกรณีศรัทธาที่แรงกล้าเกินไปอาจกลายเป็นประกายไฟของหายนะคาร์ดินัลแอสตราซาฟานเคยเป็นผู้นำทางศาสนาที่เคารพนับถือได้รับตำแหน่งจากอะเดปตามินิสโตรัมและเคยประจำตำแหน่งในโบสถ์ระดับเซกเมนทัมแต่บันทึกของเขาถูกลบทิ้งไปเกือบหมดไม่มีการกล่าวถึงช่วงเวลาที่เขาเริ่มแตกแถวไม่มีการระบุชัดเจนว่าใครเป็นผู้ลดบทบาทและเนรเทศเขามามีเพียงคำใบ้ในเอกสารของออโดเฮเรติคัสว่าเขาเคยสอนในสิ่งที่อิมพีเรียมไม่ต้องการให้คนฟังเขาเชื่อว่าจักรพรรดินั้นไม่ใช่พระเจ้าแต่คือเครื่องมือของเป้าหมายสูงสุดและมนุษย์ต้องกลายเป็นมากกว่ามนุษย์ซาฟานถูกส่งมายังวารักซ์โดยมีชื่อเป็นคาร์ดินัลประจำคลังศักดิ์สิทธิ์ภายนอกคือผู้ดูแลกิจกรรมศาสนาและผู้แสวงบุญแต่ภายในเขาคือระเบิดเวลาภายในห้องโถงศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครได้ยินเขาเริ่มเทศนาแนวคิดแท้จริงของตนเองเริ่มปลุกระดมเหล่านักบวชที่ถูกลืมและเริ่มสร้างลัทธิภักดีต่อองค์จักรพรรดิในแบบที่เขานั้นเข้าใจพวกเราถูกตัดขาดจากเทอร่านั่นเพราะเทอร่านั้นหลงทางแล้วบัดนี้แสงของจักรพรรดิจะถูกจุดขึ้นใหม่ที่นี่บนวารักซ์ซาฟานเริ่มที่จะพยายามรวบรวมอำนาจโดยการแทรกแซงตัวเข้าไปควบคุมหน่วยป้องกันดวงดาวจากนั้นค่อยๆเปลี่ยนโครงสร้างภายในสร้างโบสถ์พิธีกรรมใหม่และคำสั่งที่ไม่มีอยู่ในแอคเคลซิอาคีผู้บัญชาการท้องถิ่นที่ไม่เห็นด้วยถูกทำให้หายไปเจ้าหน้าที่ด้านการสื่อสารนั้นถูกสังหารหอคอยส่งสัญญาณนั้นถูกปิดตายดาวทั้งดวงเข้าสู่ความเงียบและภายในความเงียบนั้นมิติวอร์ปได้เริ่มกระซิบออกมาอีกครั้งไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าซาฟานติดต่อกับเคออสกอร์ตั้งแต่เมื่อไหร่แต่หลังจากปี811ของศตวรรษที่41ลักษณะการเทศนาของเขานั้นก็เริ่มเปลี่ยนไปชัดเจนเขาเริ่มพูดถึงพระประสงค์ที่แท้จริงเริ่มบูชายัญและเปลี่ยนคำว่า Emperor ให้กลายเป็นนามนิรนามที่ฟังแล้วรู้สึกผิดกลุ่มลูกศิษย์ของเขาเริ่มเรียกตนเองว่า The True Faithful และทุกวันคือการสวดมนต์ในควันไฟและในเสียงร้องของผู้ถูกสังเวยวันนี้คือวันแห่งการปลุกแสงใหม่ป้อมปราการแห่งวารักซ์จักเป็นแท่นบูชาและอิมพีเรียมจักได้เห็นการเสด็จกลับมาของพระองค์ในร่างใหม่ซาฟานจึงไม่ใช่แค่นักบวชที่หลงผิดแต่กลายเป็นผู้นำลัทธินอกรีดที่ได้รับการสถาปนาโดยมิติวอร์ปสิ่งที่เขาสร้างนั้นไม่ใช่ศาสนาใหม่แต่มันคือประตูที่กำลังเปิดออกให้กับเคออสอย่างช้าๆเขาไม่ได้แค่เปลี่ยนใจแต่เขาเปลี่ยนความเป็นมนุษย์ของทั้งดาวเคราะห์และสิ่งที่ทำให้ออโดเฮเรติคัสต้องลงมือคือข่าวกรองลับที่ระบุว่า Chaos Space Marines กำลังตอบรับคำสวดของเขานี่ไม่ใช่เพียงความแตกแถวแต่นี่คือการประกาศสงครามกับอิมพีเรียมในนามของพระเจ้าที่เรานั้นไม่เคยเลือกบูชาบางคำสวดไม่ได้ถูกเปล่งเพื่อขอพรแต่มันถูกเปล่งเพื่อเปิดทางให้ปีศาจนั้นเข้ามาหลังจากที่คาร์ดินัลซาฟานยึดอำนาจได้สมบูรณ์วารักซ์ก็ไม่ใช่แค่โลกแห่งคลังอาวุธอีกต่อไป
มันได้กลายเป็นรัฐศาสนาที่มีเขาเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณและทางการทหารประชาชนนักบวชทหารจาก Planetary Defense Force ทุกคนถูกเปลี่ยนผ่านพิธีล้างความภักดีคำสาบานเดิมต่ออิมพีเรียมนั้นถูกเผาทิ้งแทนที่ด้วยคำมั่นสัญญาต่อพระเจ้าองค์ใหม่ที่ไม่มีชื่อเรียกเราจักสละภักดีเก่าและเราจะสวมศรัทธาใหม่ขอแสงจากความมืดนั้นนำทางเราและขอเสียงจากความว่างเปล่านั้นชี้เส้นชัยจากนั้นคาร์ดินัลซาฟานก็เริ่มที่จะเตรียมทำสงครามเขารู้ดีว่าอิมพีเรียมนั้นจะไม่เพิกเฉยไปตลอดและเมื่อวันนั้นมาถึงเขาจะต้องพร้อมให้มากที่สุดเขาสั่งขุดสนามเพลาะลึกหลายชั้นสร้างแนวกำแพงและป้อมปืนนำอาวุธที่เก็บไว้ในคลังออกมาเสริมแนวป้องกันและสำคัญที่สุดฝึกฝนกองทัพแห่งศรัทธาวารักซ์ถูกแบ่งออกเป็นวงแหวนป้องกันโดยมีวารักซิตี้เป็นจุดยุทธศาสตร์กลางแนวสนามเพลาะป้อมปืนอัตโนมัติค่ายยุทโธปกรณ์และจุดเสบียงกระจายตัวเป็นเครือข่ายภายใต้แนวคิดที่ว่าถ้าศัตรูบุกเข้ามาได้ทำให้พวกมันต้องจ่ายราคาทุกตารางนิ้วที่ย่างกรายและกองกำลังที่เฝ้าแนวเหล่านั้นคือเหล่าผู้ศรัทธาที่มีความเชื่ออันแรงกล้าว่าความตายคือบันไดสู่การปลุกชีพขององค์จักรพรรดิไม่มีความกลัวในสายตาของพวกเขาไม่ใช่เพราะความกล้าหาญแต่เพราะพวกเขานั้นเชื่อว่าความตายคือการได้รับรางวัลเวลาผ่านไปไม่ถึง10 ปีประชากรกว่าครึ่งของดาวนั้นหันเข้าสู่ลัทธิและผู้ที่เหลืออยู่นั้นปิดปากเงียบจนไม่แน่ใจว่ายังเป็นมนุษย์อยู่หรือไม่เด็กๆทั้งหมดถูกเลี้ยงดูด้วยเพลงสวดทหารใหม่ถูกฝึกให้ยิงศัตรูที่ปฏิเสธจักรพรรดิองค์ใหม่ข้าราชการและวิศวกรถูกบังคับให้เปลี่ยนบทบาทและถ้าหากใครไม่ยอมทางเลือกนั้นก็มีเพียงหนึ่งเดียวและในความมืดที่แผ่คลุมพื้นผิวดาวบางสิ่งที่ไม่ได้มาจากมิตินี้ก็กำลังมองดูอยู่เพราะคำสวดของซาฟานไม่ได้ลอยหายไปในหมอกแห่งมิติวอร์ปแต่มีบางสิ่งนั้นตอบกลับบางสิ่งที่มีชื่อเรียกในบันทึกต้องห้ามว่า The Purge The Apostle of Contagion The Word Bearers พวกเขาบอกว่าพวกเขานั้นจะมาช่วยพวกที่ใส่เกราะสีแดงฉโลมด้วยเลือดของพระองค์พวกเขานั้นเดินในหมอกและในหมอกนั้นเราจะกลายเป็นอมตะซาฟานกำลังเชื้อเชิญ Chaos Space Marine เพื่อให้พวกเขานั้นมาเป็นกองทัพจากสวรรค์ของตนคาร์ดินัลซาฟานไม่ได้พยายามที่จะปกปิดทุกอย่างแต่ในทางกลับกันเขาเตรียมเวทีให้เหมาะสมสำหรับการเปิดทางโดยการสร้างแท่นบูชาจากเลือดเผาคัมภีร์ของอิมพีเรียมและเปิดวอลบริฟขนาดเล็กในการทดลองหลายครั้งนี่ไม่ใช่การต่อต้านอิมพีเรียมแต่นี่คือการประกาศศาสนาใหม่ต่อหน้าพระเจ้าองค์ดั้งเดิมและเมื่อหน่วยตรวจการของ Inquisition สามารถรวบรวมข้อมูลได้เพียงบางส่วนพวกเขานั้นก็ตระหนักว่าฟารักซ์ไม่ใช่แค่ดาวที่ต้องส่งกองทัพไปกวาดล้างแต่มันคือดาวที่อาจกลายเป็นประตูใหม่ของเคออสหากไม่สามารถหยุดได้ทันทีการกบฏที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องเริ่มจากเสียงปืนแต่ในบางทีมันเริ่มจากความเงียบที่ถูกปิดปากความเงียบที่ห้ามตั้งคำถามทุกอย่างข้อมูลการเคลื่อนไหวจากวารักซ์หายไปอย่างสมบูรณ์ในช่วงปีที่811ถึง813ในศตวรรษที่41การส่งสัญญาณจากดาวหายไปทีละเส้นทางก่อนจะเข้าสู่สภาวะ no response จากเครือข่ายภายในทั้งระบบสำหรับดาวเคราะห์ดวงอื่นของอิมพีเรียมนี่อาจไม่ใช่เรื่องผิดปกติมากนักเพราะในจักรวาลนี้
สัญญาณขาดหายอาจเกิดจากพายุจากมิติวอร์ประบบเสื่อมหรือเพียงความล่าช้าเท่านั้นแต่สำหรับวารักซ์โลกที่เป็นคลังอาวุธของอิมพีเรียมการเงียบผิดปกติแบบนี้มันคือสัญญาณเตือนระดับวิกฤตตรวจไม่พบการตอบรับสัญญาณจากวารักซ์พรามเป็นเวลา227วันต่อเนื่องแนะนำให้แจ้งออโดเฮเรติคัสเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการสืบสวนออโดเฮเรติคัสเริ่มตรวจสอบแต่ยิ่งสืบยิ่งพบแต่ความว่างเปล่าไม่มีรายงานส่งออกไม่มีการลงทะเบียนภารกิจแสวงบุญไม่มีคำร้องของการส่งกำลังเสริมและไม่มีการติดต่อจากคาร์ดินัลซาฟานแม้แต่ครั้งเดียวและเมื่อทีมสืบสวนลับที่ถูกส่งเข้าไปในระบบไม่กลับออกมานั่นคือจุดที่อิมพีเรียมนั้นตัดสินใจว่าวารักซ์นั้นไม่ได้แค่เงียบแต่มันถูกปิดด้วยเจตนาอิมพีเรียมจึงเริ่มขั้นตอนที่พวกเขาไม่ชอบพูดถึงในเอกสารสิ่งที่เขียนในรายงานว่า extremis preparatorum หรือที่เหล่าทหารนั้นจะรู้จักกันดีว่าการเตรียมพร้อมเข้าสู่สงครามปราบกบฏแต่สงครามในครั้งนี้นั้นพิเศษมากกว่าเดิมเพราะว่ารักซ์ไม่ใช่ดวงดาวอุตสาหกรรมไม่ใช่เมืองท่าแรงงานแต่มันคือคลังกลางที่เต็มไปด้วยอาวุธที่อาจจะถูกใช้กับอิมพีเรียมเองและผู้ที่ยึดครองมันคือศัตรูที่ยิ่งกว่ากบฏคือนักบวชที่ทรยศต่อพระเจ้าคือผู้ที่เปิดประตูแห่งเคออสจากภายในจักรวรรดิไม่ต้องการสนทนากับวารักซ์อีกต่อไปพวกเขาต้องการเผาทิ้งทั้งดวงดาวและถ้าต้องส่งใครไปขุดหลุมฝังศพให้ศัตรูทีละนิ้วก็คงมีแค่พวกเดียวที่ยอมทำได้โดยไม่ต้องตั้งคำถามเดดคอร์ปอฟครีกจึงได้รับคำสั่งให้ลงมือพวกเขาไม่ได้ถูกเลือกเพราะเป็นกองทัพที่เก่งที่สุดแต่เพราะพวกเขาทนที่สุดเพราะพวกเขาเงียบที่สุดและเพราะพวกเขาตายได้มากที่สุดโดยไม่สะเทือนต่อศีลธรรมของใครฟารักซ์ไม่ใช่สนามรบที่ต้องการชัยชนะอย่างสง่างามแต่มันคือหลุมศพที่เราต้องขุดให้เสร็จและไม่มีใครขุดได้ดีไปกว่าพวกที่เกิดในนรกอย่างพวกครีกคำสั่งถูกลงนามในปีที่814ของศตวรรษที่41ภายใต้การควบคุมของลอร์ดคอมมานเดอร์ซูอากาพร้อมจัดตั้งกองกำลังภายใต้รหัสว่าฟรักเซียน Suppression Force กำลังพลชุดแรกจะถูกส่งในปีถัดมาพร้อมแนวคิดเพียงข้อเดียวดาวดวงนี้ต้องกลับมาอยู่ภายใต้อิมพีเรียมไม่ว่าจะต้องถมศพลงไปเท่าไหร่ก็ตามและในอีกไม่กี่เดือนต่อจากนั้นเสียงแรกของปืนใหญ่ก็จะเริ่มดังขึ้นกลางหมอกพิษของวารักซ์เสียงที่กลายเป็นบทเริ่มต้นของสงครามที่ยาวนานที่สุดของอิมพีเรียมพวกเขาไม่ได้มาเพื่อปลดปล่อยไม่ได้มาเพื่อไถ่คืนพวกเขานั้นมาเพื่อฝังกลบศรัทธาที่เน่าเปื่อยด้วยเลือดของทั้งมิตรและศัตรูช่วงปลายปีที่814ของศตวรรษที่41ดาววารักซ์นั้นยังคงเงียบคาร์ดินัลซาฟานนั้นไม่ส่งเสียงใดๆกลับไปยังอิมพีเรียมและบนอวกาศห่างออกไป2หน่วย AU ยานพาหนะขนส่งของอิมพีเรียมเนวีเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาอย่างช้าๆพร้อมกองทัพที่ไม่เคยร้องขอชัยชนะพวกเขาแค่ร้องขอโอกาสที่จะตายในนาทีพวกเรารับคำสั่งแล้วพวกเราจะลงพื้นเราจะขุดแนวสนามเพลาะแล้วเราจะตายจนกว่าเป้าหมายนั้นจะถูกทำลายเดดคอร์ปอฟครีกถูกสร้างขึ้นจากเท่าฐานของการทรยศคือทหารที่เติบโตมาในโลกที่เปลี่ยนเป็นนรกนิวเคลียร์พวกเขาเรียนรู้ว่าการมีชีวิตนั้นไม่ใช่รางวัลแต่คือหน้าที่ที่ต้องแลกกับการเสียสละและวารักซ์คือเวทีที่เหมาะกับพวกเขามากที่สุดพวกเขามาพร้อมยุทโธปกรณ์แบบเต็มพิกัดปืนใหญ่ขนาดซีดแคนนอนหน่วยทิ้งระเบิดหนักป้อมปืนเคลื่อนที่รถถังระดับปฏิบัติการและอาวุธสารเคมีระดับกวาดล้างทั้งหมดนี้เพื่อเปิดสนามให้กับยุทธการที่กำลังจะมาพวกเขาไม่ตะโกนคำขวัญไม่โบกธงไม่อธิษฐานก่อนรบมีเพียงการขุด
วรักษ์พรามเปลี่ยนสภาพตั้งแต่วันแรกที่ทหารคนแรกของครีนั้นย่างเท้าลงผืนดินที่เคยเงียบเต็มไปด้วยเสียงเสียมขุดท้องฟ้าที่เคยนิ่งเริ่มสั่นด้วยเสียงปืนใหญ่ขาเหลี่ยมและกลิ่นดินถูกแทนที่ด้วยกลิ่นน้ำมันเชื้อเพลิงและแก๊สพิษกองกำลังของครีกไม่ได้เคลื่อนทับด้วยความเร็วแต่พวกเขาไหลเข้าไปที่ละเทรนช์ที่ละบังเกอร์ที่ละหลุมซุ่มยิงพวกเขานั้นไม่เร่งรีบเพราะพวกเขานั้นไม่ต้องการที่จะจบสงครามเร็วพวกเขาเพียงต้องการให้ศัตรูนั้นตายจนหมดไม่ว่าจะต้องใช้กี่ปีก็ตามเราไม่เคยตั้งคำถามถึงคำสั่งเราไม่เคยนับจำนวนคนตายและเราไม่เคยยอมรับสิ่งใดที่ไม่ใช่หน้าที่อิมพีเรียมประกาศภารกิจนี้ว่าเป็นแผนกวาดล้างลัทธินอกรีระดับดวงดาวแต่สำหรับเดธคอร์ปแล้วมันคือสงครามที่พวกเขานั้นรอคอยสงครามที่ไม่มีเกียรติไม่มีรางวัลและไม่มีวันสิ้นสุดง่ายๆในช่วงปีแรกพวกเขานั้นสามารถยึดคืนพื้นที่ได้เพียง2 กิโลเมตรแต่ในทุกตารางเมตรนั้นถูกแลกมาด้วยเลือดนับพันแกลลอนและเสียงสุดท้ายที่ถูกบันทึกไว้ใน Vox Network ก่อนเข้าสู่ความเงียบอีกครั้งคือเสียงของทหารหนุ่มจากครีคนหนึ่งที่ไม่รู้แม้กระทั่งว่าเขาจะรอดพ้นเช้าวันนี้หรือไม่สนามเพลาะที่เราขุดวันนี้คือหลุมศพของเราในวันพรุ่งนี้ในขณะที่ทหารคนอื่นนั้นรบเพื่อเกียรติดินแดนหรือประชาชนเดธคอร์ปครีกรบเพื่อสิ่งเดียวคือการไถ่บาปก่อนที่พวกเขาจะเดินลงบนพื้นดินของวารักซ์ก่อนที่คำสั่งแรกนั้นจะถูกสั่งออกมาและก่อนที่สนามเพลาะแรกนั้นจะถูกขุดเดธคอร์ปครีกคือกลุ่มคนที่ตัดสินใจเปลี่ยนทั้งโลกให้กลายเป็นสุสานเพื่อไถ่บาปของตนครีกอดีตเมืองอุตสาหกรรมร่ำรวยในจักรวรรดิตั้งอยู่ในเซกเมนทัมเทมเพทัสมีระบบปกครองแบบอิสระแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจและมีอาวุธพร้อมรบจำนวนมากแต่มันมีบางอย่างที่อันตรายยิ่งกว่านั้นความเชื่อว่าไม่จำเป็นต้องเชื่อฟังเธอร่ายต่อไปในปีที่500ของศตวรรษที่40 Planetary Governor ของครีกประกาศแยกตัวจาก Imperium เริ่มผลิตอาวุธให้ตนเองและสถาปนาระบอบปกครองใหม่ที่ถูกเรียกภายหลังว่า The Heresy of Autonomy Imperium ไม่ตอบกลับด้วยคำสั่งห้ามหรือส่งทูตมาเจรจาพวกเขาส่งเพียงคำเดียวชำระล้างแต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นไม่ใช่สิ่งที่แม้แต่เธอร่านั้นจะคาดคิดเพราะภายในครีกเองก็มีกลุ่มหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการแยกตัวและผู้นำของกลุ่มนั้นก็คือโคโลเนลเจอร์เทนรู้ว่าเขาไม่มีทางเอาชนะด้วยจำนวนทหารไม่มีหน่วยสนับสนุนจากนอกดาวและไม่มีเวลาเพียงพอสำหรับการปฏิวัติอย่างชาญฉลาดและเขาจึงเลือกทางเดียวที่จะทำให้ทุกฝ่ายนั้นพังได้เขาสั่งให้ใช้อาวุธนิวเคลียร์บนดินแดนของตนเองครีกจะถูกเผาเพื่อให้กำเนิดใหม่ในเท่าทานแห่งความภักดีคำพูดสุดท้ายของเจอร์เทนก่อนกดคำสั่งยิงระเบิดนิวเคลียร์หลายลูกถูกยิงไปยังเมืองใหญ่เมืองกลายเป็นเท่าฐานโครงสร้างพื้นฐานนั้นล่มสลายภูมิประเทศกลายเป็นโลกปนรังสีถาวรประชากรล้มตายกว่าครึ่งในการปะทะภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์และสิ่งที่เหลืออยู่คือผู้คนที่ยืนอยู่ท่ามกลางฝุ่นพิษโดยไม่เหลืออะไรเลยนอกจากคำว่าหน้าที่พวกเขาสร้างสังคมใหม่ใต้ดินใช้ชีวิตในโลกที่ไม่มีฤดูกาลไม่มีแสงไม่มีเสียงหัวเราะแล้วเรียนรู้ว่าชีวิตมีค่าเท่ากับสิ่งเดียวนั่นคือการไถ่โทษลูกหลานของผู้รอดชีวิตถูกฝึกตั้งแต่วัยเด็กไม่ใช่ให้เป็นผู้นำไม่ใช่ให้เป็นพลเมืองแต่ให้เป็นกระสุนมนุษย์สำหรับอิมพีเรียมพวกเขาไม่ได้รับชื่อจนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจแรกและได้รับหน้ากากกรองพิษเป็นสัญลักษณ์ว่าชีวิตของพวกเขาไม่ใช่ของตนเองอีกต่อไปชีวิต
คำปฏิญาณมาตรฐานของ Creek Infantry School เมื่อเวลาผ่านไป Imperium เริ่มติดต่อกลับไปยัง Creek และพบว่าโลกที่ครั้งหนึ่งนั้นเคยทรยศบัดนี้กลายเป็นโรงงานผลิตทหารสำหรับสงครามแห่งศรัทธา Imperium ไม่เพียงให้อภัยแต่ยังใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ Dead Corps of Creek ถูกสร้างขึ้นในฐานะกองทัพประจำการถาวรที่ไม่เคยปฏิเสธภารกิจใดไม่เคยเรียกร้องไม่เคยขอกลับบ้านและพวกเขาคือคนกลุ่มเดียวที่เหมาะสมกับสงครามอย่างวารักซ์เพราะจะมีใครยอมตายเป็นล้านเพื่อยึดสนามพลอกลับมาเพียง10 เมตรสงครามครั้งนี้ไม่ได้เริ่มแบบสายฟ้าแลบไม่ใช่การยกพลขึ้นบกอย่างยิ่งใหญ่แต่มันเริ่มจากเสียมที่แทงลงบนพื้นดินอย่างเงียบงันในปีที่815ของศตวรรษที่ 41 กองกำลังเดดคอร์พครีกลงจอดบนวารากอย่างเป็นทางการภายใต้การบังคับบัญชาของลอร์ดคอมมานเดอร์ซูเวกาพร้อมกำลังรบจำนวนมหาศาลจากซีดอาร์มี่ลำดับที่ 88 และเป้าหมายนั้นก็คือยึดคืนดาวทั้งดวงทำลายอิทธิพลของลัทธิและชำระล้างประชากรที่ไม่สวามิภักดิ์ต่อจักรพรรดิเดดคอร์ปส์ไม่ได้รุกอย่างรวดเร็วพวกเขาเริ่มจากการปักจุดควบคุมรอบนอกใช้เวลาหลายสัปดาห์ในการประเมินภูมิประเทศและจากนั้นพวกเขาก็เริ่มขุดถ้าเจ้าไม่สามารถล้อมศัตรูได้จงฝังตนเองให้ลึกยิ่งกว่าและทำให้มันต้องเดินข้ามหลุมศพของพวกเจ้าครีกขุดแนวสนามเพลาะเป็นวงแหวนค่อยๆรุกเข้าใกล้วลักสตีที่เป็นศูนย์บัญชาการของลัทธิพื้นที่หนึ่งนั้นถูกเปลี่ยนเป็นแนวหน้าแบบตายตัวระหว่างป้อมปราการของลัทธิกับแนวสนามเพลาะของครีกไม่มีใครนั้นรุกเร็วไม่มีใครนั้นยอมถอยทุกเมตรของแนวหน้าคือทุ่งสังหารแนวรบที่ถูกตั้งชื่อว่าลายอัลฟากลายเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามสนามเพลาะที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของอิมพีเรียมการเคลื่อนพลนั้นไม่ใช่การเดินหน้าแต่คือการฝังตัวครีกไม่ได้สร้างค่ายทหารพวกเขากำลังสร้างโลกใต้ดินของตนเองแนวสนามเพลาะนั้นลึกลงหลายเมตรมีจุดบัญชาการจุดปฐมพยาบาลและจุดยิงมอร์ตาร์และทุกหน่วยนั้นอยู่ใต้ดินตลอดทั้งวันและทั้งคืนวันที่ 9 หลังจากลงสนามรบเราขุดลึกถึงระดับ 3 แล้วศพของหน่วยลาดตระเวนที่ 2 ยังไม่สามารถกู้กลับมาได้แต่อาวุธนั้นถูกส่งต่อแล้วและแน่นอนเราจะใช้มันให้คุ้มสงครามเริ่มด้วยเสียงปืนใหญ่ครีกใช้ยุทธวิธีแบบ pre-barrage ยิงปูพรมใส่แนวรับของลัทธิทุกเช้าตรู่ก่อนจะส่งชุดจู่โจมระยะสั้นเข้าไปทดสอบช่องโหว่แต่ทุกเมตรที่เขานั้นก้าวไปคือกับดักป้อมยิงแฝงและสารพิษที่ไม่มีชื่อฝ่ายลัทธินั้นไม่ได้นิ่งเฉยพวกเขาใช้โครงสร้างของวารักซ์ดัดแปลงโรงเก็บอาวุธให้กลายเป็นบังเกอร์รบสร้างป้อมปืนที่หมุนได้อัตโนมัติวางแนวกับดักแรงดันและสั่งให้ทหารลัทธินั้นห้ามถอยแม้แต่ก้าวเดียวทุกการรุกคือการแลกชีวิตทหารถูกส่งเข้าแนวหน้าเป็นระลอกหน่วยแรกอาจจะไม่รอดหน่วยที่ 2นั้นจะมาแทนและหากยังไม่สำเร็จหน่วยที่ 3จะขุดหลุมศพให้พวกเขาและข้ามไปต่อเดดคอร์ปครีกนั้นไม่เคยชะลอพวกเขารุกด้วยการขุดเพิ่มทุกวันยึดเพียงไม่กี่เมตรต่อสัปดาห์แต่แนวของพวกเขานั้นไม่เคยถอยหลังแม้แต่ก้าวเดียวขอพื้นที่อีก 3 เมตรในแนวขวาขอปืนใหญ่ยิงอีกรอบขอให้เรามีเวลาอีกวันก่อนตายและนั่นคือวิธีที่สงครามบนวารักซ์นั้นเริ่มต้นไม่ใช่สงครามแบบที่หนังสือจะเขียนถึงไม่ใช่สงครามแบบที่เพลงนั้นจะถูกแต่งให้แต่มันคือสงครามที่จะฝังตัวเองลงไปในแผ่นดินและหลอมผู้คนให้กลายเป็นโคลนและเลือดในที่ที่การรบนั้นไม่คืบหน้าสิ่งเดียวที่เคลื่อนไหวได้คือสติของทหารที่ค่อยๆถอยร่นเข้าหาความบ้าคลั่งในสงครามสนามเพลาะแบบครีก
ทุกวันเริ่มต้นเหมือนกัน เสียงปืนใหญ่รายงานผู้บาดเจ็บคำสั่งให้ขุดเพิ่มและจบด้วยเสียงของบางสิ่งที่ไม่ควรได้ยินในสนามรบเพราะในสนามเพลาะของวารักซ์การหยุดนิ่งนั้นคือความน่ากลัวที่สุดแนวหน้าขยับไปข้างหน้าเพียงไม่กี่เมตรในรอบหลายเดือนแต่กลับมีทหารนับแสนนั้นถูกส่งเข้าไปแล้วไม่มีใครนั้นกลับออกมาได้แม้แต่ศพนั้นก็ไม่ถูกกู้กลับทหารที่ประจำแนวลายอัลฟาถึงลายเดลต้าจะใช้เวลาหมุนเวียนในสนามเพลาะเป็นรอบละ14 วันแต่โดยความรุนแรงของแนวหน้าหลายคนนั้นอยู่ได้เพียง 4-5 วันเท่านั้นก่อนจะถูกยิงตายจากพิษหรือทำลายโดยสิ่งที่ไม่ใช่อาวุธบางครั้งเราขุดลงใหม่แล้วเจอมือที่โผล่มาจากโคลนไม่ใช่ของศัตรูไม่ใช่ศพแต่เป็นของเพื่อนเราที่หายไปเมื่อสัปดาห์ก่อนบันทึกวอล์กของโคบรอลกองพันที่108สนามเพลาะมีเสียงกรีดร้องตอนกลางคืนไม่ใช่เสียงของศัตรูที่ลอบเข้ามาแต่เป็นเสียงของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ที่ค่อยๆสูญเสียสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดในสมรภูมิไปนั่นก็คือสติบางคนพูดกับกำแพงโคลนบางคนนั้นหัวเราะกับกล่องกระสุนบางคนเริ่มลืมชื่อของตนเองและบางคนยิงตัวตายกลางแนวโดยไม่ส่งเสียงกองกำลังครีกไม่มีคำว่า Psycho Evaluation ไม่มีคำว่า PTSD หากทหารคนใดเริ่มมีอาการผิดจากความนิ่งพวกเขาจะถูกส่งไปยังหน่วยสำรองแนวหน้าซึ่งหมายถึงแนวที่รุนแรงที่สุดถ้าสติของเจ้านั้นกำลังจะแตกงั้นเจ้าควรตายก่อนจะมีโอกาสแพร่เชื้อมันต่อและสิ่งที่ทำให้แนวสนามเพลาะน่ากลัวที่สุดไม่ใช่ศัตรูไม่ใช่ปืนใหญ่แต่คือเสียงที่ไม่มีใครรู้ว่ามาจากไหนเสียงกระซิบเสียงบทสวดกลับด้านเสียงหัวเราะของเด็กและเสียงที่คล้ายกับคนในหน่วยของคุณทั้งที่เขาตายไปเมื่อวานแล้วเมื่อคืนผมได้ยินเสียงหัวหน้าหมู่เรียกผมเขาถูกยิงหัวไปเมื่อ3 วันก่อนแต่เสียงเขายังอยู่ตรงข้างหูผมอย่างชัดเจนนี่คือจุดที่เคออสนั้นเริ่มโจมตีโดยที่ไม่ต้องใช้ปืนมิติวอร์ปซึมผ่านกำแพงสนามเพลาะลัทธิของซาฟานส่งคลื่นพลังจิตเข้าปั่นประสาทและบางหน่วยของครีกรายงานว่าเจอศัตรูทั้งที่ไม่มีการรุกจริงพวกเขาเห็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงและยิงมันยิงจนกระสุนหมดแล้วพวกเขาก็ตายอย่างเงียบงันในสนามรบที่ไม่มีใครอยู่สนามเพลาะของวารักซ์จึงไม่ใช่แค่สนามรบแต่มันคือบททดสอบของมนุษย์ที่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่สามารถยังคงความเป็นมนุษย์ได้แม้ทั่วร่างนั้นจะเปื้อนโคลนและจิตใจจะแตกกระจายเสียงสุดท้ายที่เราได้ยินจากแนวเดลต้าไม่ใช่คำขอเสบียงแต่เป็นเสียงร้องไห้ของทหารที่เอ่ยชื่อแม่ของเขาซ้ำๆจนเงียบหายไปมันเริ่มจากคำสวดต่อมากลายเป็นบทบูชายัญและในคืนหนึ่งพระเจ้าผิดองค์ก็ส่งกองทัพของมันลงมาจริงในช่วงปีที่ 3-5 ของสงครามแนวสนามเพลาะของครีกไม่ได้ขยับอย่างมีนัยยะแต่บางอย่างเริ่มเปลี่ยนไปในอีกฝากหนึ่งของแนวรบผู้บัญชาการแห่งครีกรายงานว่าฝ่ายลัทธินั้นเริ่มมีพฤติกรรมที่ผิดปกติพวกเขาไม่หลบหลีกปืนใหญ่ไม่ยอมตายแม้ถูกยิงตรงกลางอกและบางคนลุกขึ้นอีกครั้งหลังจากถูกเผาจนไหม้ทั้งตัวเราพบศัตรูสวมเกราะที่ไม่ตรงกับแบบฟอร์มของ PDF หรือทหารกบฏใดๆเกราะของพวกมันดูเก่าคล้ายกับแอสตาเตสแต่ไม่มีตราประทับของอิมพีเรียมChaos Space Marine เริ่มปรากฏตัวบนวารักอย่างเป็นทางการพวกมันไม่ใช่ตำนานอีกต่อไปแต่คือศัตรูจริงที่ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามของแนวสนามเพลาะพร้อมด้วยอาวุธพลังจิตและคำสาปจากมิติวอร์ปกลุ่มที่ยืนยันได้ในช่วงต้นได้แก่ The
The Purge กลุ่มนักล้างเผ่าพันธุ์ที่เชื่อว่าความตายคือหนทางสู่การชำระล้าง The Apostle of Contagion นักบวชโรคระบาดแห่งเนอร์เกินและ The Word Bearers กลุ่มประกาศศาสนาแห่งความบ้าคลั่งผู้เผยแผ่บทสวดแก่ปีศาจมันไม่ใช่การก่อกบฏอีกต่อไปมันคือการเชิญปีศาจลงมาเดินเคียงข้างมนุษย์ด้วยความสมัครใจบันทึกของคอมมิสซาครีผู้รอดชีวิตความน่ากลัวที่สุดไม่ได้อยู่ที่ศัตรูเก่งกว่าแต่คือสนามรบเริ่มไม่เชื่อฟังกฎของฟิสิกส์ศพที่เคลื่อนไหวโดยไม่มีระบบประสาทบาดแผลที่ขยายตัวเองเมื่อมองนานเกินไปเวลาในบางสนามเพลาะเดินเร็วหรือช้ากว่าความเป็นจริงและเสียงหัวเราะที่ไม่มีคนหัวเราะทหารครีกพบศัตรูที่เกราะหนากว่าเร็วกว่าและยิ้มได้ขณะถูกยิงพวกเขาเริ่มเรียนรู้ว่าเกียรติใช้ไม่ได้กับสงครามนี้สิ่งที่ต้องใช้คือความดื้อด้านแบบไร้เหตุผลและนั่นคือสิ่งที่พวกเขานั้นทำได้ดีที่สุดพวกมันยืนเฉยๆให้เรายิงจนลำกล้องร้อนแล้วเดินเข้ามาช้าๆไม่ใช่เพื่อฆ่าเราแต่เพื่อแสดงให้เรารู้ว่าพวกมันอยู่เหนือทุกความกลัวการสนับสนุนจากเคออสทำให้กองทัพลัทธิเริ่มพลิกกลับแนวรบในบางจุดพวกมันใช้อาวุธเก่าของแอสตาเตสผสมกับพลังจากมิติวอร์ปและบางครั้งมีดรอปชิปมาจากชั้นบรรยากาศโดยไม่มีสัญญาณแจ้งล่วงหน้าสิ่งที่แย่ยิ่งกว่าคือการปรากฏตัวของดีมอนใช่ปีศาจจากมิติวอร์ปบางตัวนั้นมีรูปร่างชัดเจนบางตัวนั้นไม่มีรูปร่างแต่ทุกคนในแนวหน้ามองเห็นเหมือนกันบางสนามพลอถูกบันทึกว่าสูญหายไปทั้งแนวภายในระยะเวลาเพียง12นาทีไม่มีเสียงต่อสู้กลับไม่มีศพมีเพียงเสียงคำรามที่ทำให้วอล์กแคสเตอร์นั้นพังไปเองพวกมันไม่จำเป็นต้องชนะสงครามพวกมันแค่ต้องทำให้เราบ้าจนเลิกสู้ไปเองภายใต้การจู่โจมจากเคออสกรีกก็ไม่ยอมถอยแม้แต่นิ้วเดียวแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนั้นคือวิธีที่พวกเขามองสงครามครั้งนี้เราไม่ได้กำลังรบกับมนุษย์แต่เรากำลังเปิดประตูสู่นรกด้วยมือของเราเองมีบางสงครามที่เริ่มต้นจากความชอบธรรมแล้วหลงทางไปในโคลนเลือดและความเงียบและในท้ายที่สุดไม่มีใครจำได้ว่าเรารบกันไปทำไมเข้าสู่ปีที่10ของสงครามแนวรบของวารักซ์ยังคงอยู่ที่เดิมเส้นแนวสนามพลอของครีกยึดแนวหน้าไปได้เพียง20กิโลเมตรแต่ต้องแลกด้วยชีวิตของทหารนับล้านทุกวันที่รบเป็นเพียงการขยับเข้าไปเล็กน้อยก่อนจะถูกผลักกลับหรือพบว่าต้องขุดซ้ำในพื้นที่เดิมวนลูปซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนเข็มนาฬิกาที่เดินต่อไปโดยไม่มีความหมายฝ่ายเคออสยังคงเสริมกำลังผ่านมิติวอร์ปหน่วย The Purge และ Word Bearers ปรากฏตัวเป็นช่วงๆก่อกวนแนวรบและจิตใจของทหารครีกอย่างต่อเนื่องบางวันนั้นมีไฟผุดขึ้นจากใต้ดินโดยไม่มีสาเหตุบางคืนทหารของทั้งสองฝ่ายนั้นก็หายไปทั้งแนวโดยไม่มีเสียงยิงเราตั้งแนวไลน์เทต้าเสร็จในสัปดาห์ก่อนสัปดาห์นี้ไม่มีใครรู้ว่าแนวนั้นหายไปไหนมันแค่ไม่มีอยู่ในแผนที่แล้วบันทึกการรบของหน่วยสนามรบที่419ขณะนี้การลำเลียงเสบียงเริ่มมีปัญหาแนวหลังของครีกเริ่มลึกเข้าไปในพื้นที่ที่เป็นพิษการขนส่งผ่านจุดเชื่อมต่อสนามเพลาะต้องใช้เวลานานหลายชั่วโมงและหน่วยซ่อมบำรุงบางแห่งนั้นไม่เคยกลับมาแม้แต่ศพนั้นก็หาไม่พบในขณะที่การยึดพื้นที่แนวหน้านั้นไม่ขยับความอดทนของ Imperial High Command ก็เริ่มสั่นคลอนรายงานถูกส่งจากซูเอกาและคอมมิสซาหลายคนว่าทั้งสองฝ่ายนั้นไม่ยอมแพ้และไม่สามารถเอาชนะกันได้และที่สำคัญสนามรบ
กำลังกลายเป็นวาร์ปเทนเต็ดโซนหมายความว่าดาวทั้งดวงนั้นอาจกำลังถูกกัดเซาะโดยมิติวอร์ปหากวารักซ์จะกลายเป็นจุดวอร์ปริฟต์จะไม่มีใครต้องการชัยชนะอีกต่อไปสิ่งเดียวที่ต้องการนั้นคือให้มันหายไปจากแผนที่อินควิซิเตอร์แห่งออโดเฮเรติกัสได้เสนอออกมาและ Exterminatus ถูกหยิบยกขึ้นมาในครั้งแรกคำต้องห้ามที่หมายถึงการล้างโลกให้สิ้นชีวิตทั้งหมดแต่มันยังไม่ถูกลงนามเพราะบนวารักซ์ยังมีกองกำลังของอิมพีเรียมอยู่จำนวนมหาศาลการใช้ Exterminatus เท่ากับยอมฆ่าทหารของตัวเองรวมถึงอาวุธนับพันล้านชิ้นที่ยังเก็บอยู่ในคลังของดาวและนั่นคือการสูญเสียทางกลยุทธ์อย่างมหาศาลแต่ในอีกด้านหนึ่งถ้าปล่อยให้เคออสนั้นเติบโตวารักซ์อาจกลายเป็น Eye of Terror แห่งที่สองและนั่นจะกลายเป็นหายนะที่ยิ่งใหญ่กว่าคำถามไม่ได้อยู่ที่ว่าเรานั้นจะชนะไหมแต่อยู่ที่ว่าเราจะยอมเสียอะไรเพื่อไม่ให้มันลุกลามบางหน่วยนั้นเริ่มพูดถึงการถอนกำลังแต่เดดขอปฏิเสธโดยสิ้นเชิงพวกเขาถือว่าการถอนตัวคือความอัปยศสูงสุดและสาบานว่าจะตายอยู่ตรงนี้จนภารกิจนั้นเสร็จสิ้นคำสั่งสุดท้ายก่อนจบปีที่10คือให้เร่งการรุกคืบไม่ใช่เพื่อชัยชนะแต่เพื่อทดสอบว่าเคออสนั้นมีช่องโหว่อยู่ไหมหน่วยครีกถูกสั่งให้ผลักดันแนวหน้าระเบิดแนวรบที่ตนเองนั้นเป็นผู้สร้างและเผชิญหน้ากับมวลคลั่งของเคออสโดยตรงเรารู้ว่าเรานั้นจะตายแต่ถ้าเราต้องตายก็ขอให้มันมากพอให้ใครบางคนบนเทอร่ากล้าลงชื่อสั่งจบสงครามนี้สักทีประโยคที่ถูกกล่าวโดยคอมมิสซาโวคีมจากแนวรบตะวันตกณเวลานี้มันไม่ใช่ชัยชนะมันคือการบดขยี้ช้าๆหนักๆและเย็นชาจนแม้แต่ปีศาจนั้นก็ต้องยอมถอยเมื่อเข้าสู่ปีที่14ของสงคราม Imperial Command อนุมัติการส่งกำลังชุดใหม่แต่ครั้งนี้ไม่ใช่หน่วยทหารมันคือเครื่องจักรสังหาร Baneblade Class Shadow Sword Storm Sword และ Storm Hammer รถถังที่ถูกขนานนามว่าป้อมปราการเคลื่อนที่พร้อมกันนั้น Artillery Group Omega ถูกระดมเข้าสู่แนวรบครอบคลุมพิกัดกว่า100ตารางกิโลเมตรและเปลี่ยนแนวรบให้กลายเป็นหุบเขาระเบิดถาวรแผนการบุกครั้งสุดท้ายนั้นถูกวางไว้ใน3เฟสที่1โจมตีปูพรมแนวป้องกันของพวกลัทธิใช้บาซิลิกส์แมนติคอร์และบอมบาร์ดยิงถล่มต่อเนื่อง96ชั่วโมงเป้าหมายคือแนวด้านนอกสุดของเมืองวารักซ์ปืนใหญ่ยิงแม้ในตอนกลางคืนแม้ในจุดที่มีทหารของตนเองในสนามรบของครีกไม่มีคำว่ายิงโดนพวกเดียวกันมีแต่คำว่าจำเป็นต้องยิงเฟสที่2ส่งซูเปอร์เฮฟวี่เข้าแนวรบเบนเบลดเดินหน้าเป็นแนวกระแทกทหารติดตามหลังเป็นคลื่นรถถังถูกใช้เป็นบังเกอร์เคลื่อนที่และเครื่องกลบดศพทหารบางหน่วยถูกฝังทั้งเป็นโดยอุบัติเหตุจากรถถังแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเมืองวารักซ์ต้องถูกบดให้ราบเฟสที่3เฟสสุดท้ายนั่นก็คือการยึดเมืองทหารครีกและหน่วยรบหนักบุกเข้าสู่พื้นที่เมืองเผชิญหน้ากับ Chaos Space Marine เคาติสและดีมอนทุกตึกทุกซอกซอยคือสมรภูมิใหม่สงครามเปลี่ยนจากสนามพลอเป็นสงครามในเมืองผีเราเดินเข้าเมืองโดยไม่มีใครรอรับมีแต่เสียงกระซิบจากกำแพงและเลือดแห้งติดพื้นที่หนากว่าโคลนในแนวเดลต้าเสียอีกครีกตอบโต้ด้วยสิ่งที่พวกเขานั้นถนัดที่สุดนั่นก็คือยิงทิ้งทุกสิ่งที่ขยับได้ไม่มีการเจรจาไม่มีการจับเฉลยและไม่มีใครถอยแต่สิ่งนั้นเดินในเมือง
มันก็ไม่ควรมีชีวิตอยู่ต่อเมืองวารักซ์นั้นเริ่มล่มสลายป้อมปืนเคออสนั้นถูกทำลายสิ่งปลูกสร้างที่มิติวอร์มนั้นค้ำจุนไว้เริ่มพังทลายบางจุดพังเพราะไม่มีความเชื่อเพียงพอจะหล่อเลี้ยงมันอีกต่อไปภายในเวลาเพียง3 เดือนครีกเข้ายึดศูนย์กลางของเมืองได้พื้นที่รอบพระวิหารลัทธินั้นถูกเปลี่ยนเป็นหลุมศพรวมแต่ไม่มีใครนั้นพบคาร์ดินาลซาฟานไม่มีใครพบศพไม่มีใครรู้ว่าเขาตายหรือเขาจากไปที่อื่นเราไม่พบเขาเราแค่พบความเงียบและกลิ่นของบางสิ่งที่ไม่ควรอยู่บนดาวดวงนี้การสู้รบดำเนินต่อไปอีกหลายเดือนในซากเมืองทหารบางคนเริ่มพบแท่นบูชาใหม่ถูกสร้างขึ้นแม้จะเพิ่งรื้อไปร่องรอยของดีมอนนั้นยังคงอยู่และมิติวอร์ปยังไม่ยอมล่าถอยออกไปง่ายๆอิมพีเรียมนั้นรู้แล้วว่าแม้เมืองนั้นจะถูกยึดแต่มณฑินนั้นยังอยู่ในสงครามนี้ไม่มีอะไรยุติเพราะศัตรูไม่ต้องการชัยชนะพวกมันแค่ต้องการให้เราบ้าตายไปก่อนเท่านั้นหลังจากยึดครองวารักซิตี้ได้ครีกเชื่อว่าศัตรูนั้นหมดแล้วแต่นั่นคือกับดักทางจิตใจเพราะเมืองที่ยึดได้ไม่มีประชากรไม่มีศัตรูชัดเจนแต่กลับพบร่องรอยของสิ่งที่อยู่เหนือความเข้าใจแทนบูชาที่ทำลายไปแล้วกลับถูกสร้างใหม่ในเวลาไม่กี่วันแนวผนังที่มีสัญลักษณ์ของอิมพีเรียมเปลี่ยนเป็นรอยกรีดของคำสาปที่ไม่มีใครนั้นสามารถลบออกได้ทหารที่ได้รับคำสั่งให้อยู่ประจำการในเมืองเริ่มฆ่าตัวตายทีละคนหรือเดินหายไปในหมอกของมิติวอร์ปโดยไม่เหลือร่องรอยใดๆเรายึดพื้นที่กลับมาได้แล้วแต่พื้นที่นั้นเหมือนมันไม่ยอมให้เราอยู่แล้วพวกมันก็กลับมาอีกครั้งไม่ใช่เพียงแค่ Chaos Space Marines แต่คือสิ่งที่พวกมันนั้นเรียกออกมา Demon Prince ผู้ที่เคยเป็นมนุษย์ผู้ถวายร่างตนต่อ Chaos และได้รับรางวัลนิรันดร์ที่ทำให้พวกมันนั้นไม่มีวันตายต่อไป Anarchos Skyrax Uraka the Warfin ชื่อของพวกมันเริ่มกระซิบผ่าน Voxnet ผู้ที่ได้ยินนั้นจะเริ่มเห็นภาพหลอนผู้ที่พยายามต่อต้านนั้นจะหายตัวไปและผู้ที่เชื่อว่านี่เป็นเพียงข่าวลือมักจะกลายเป็นอาวุธของ Chaos ในเวลาไม่นานพวกมันไม่ได้รบเหมือน Space Marines พวกมันเดินช้าๆเข้าหากระสุนและพูดกับคนตายให้ลุกขึ้นมาฆ่าเพื่อนของตัวเองผมยิงมันจนกระสุนหมดแม็กแต่มันมองผมแล้วยิ้มแล้วมันก็พูดว่ายิงอีกสิทหารยิงมาเลยเรามีเวลาเป็นนิรันดร์ณเวลานี้แม้แต่ Dead Corps of Krieg เองที่เคยภูมิใจว่าไม่มีอารมณ์ก็เริ่มสั่นไหวบางหน่วยนั้นเริ่มยิงแม้เห็นว่าเป็นเพื่อนร่วมหน่วยเพราะในเวลานั้นไม่สามารถแน่ใจว่าพวกเขายังเป็นมนุษย์อยู่จริงหรือเปล่าฝั่งของ Chaos นั้นไม่ได้รบเพื่อเอาชนะแต่เพื่อเปิด Warp Rift ถาวรในใจกลางของวารักซ์และหากพวกมันนั้นทำสำเร็จดาวดวงนี้จะกลายเป็นดาวลัทธิที่ดึงดูดพลังแห่งนรกเข้าสู่จักรวาลจริงฝ่าย Inquisition นั้นประเมินสถานการณ์ใหม่ทันทีแม้จะยึดเมืองได้แต่หากปล่อยให้เหล่า Demon Prince นั้นยึดครองพื้นที่ได้อีกไม่กี่ปีมิติวอร์ปนั้นจะสามารถกลืนดาวได้ทั้งดวงทางเลือกนั้นเหลือเพียงแค่2 ทาง 1. ดำเนินสงครามต่อโดยส่ง Grey Knights และ Sister of Battle ลงมาสู้กับปีศาจโดยตรงหรือ 2. ใช้ Exterminatus นี่ไม่ใช่สงครามเพื่อยึดคืนดวงดาวแล้วแต่มันคือสงครามเพื่อการไม่ให้บางสิ่งออกไปจากดวงดาวนี้เมื่อทหารธรรมดาไม่อาจเผชิญหน้าเมื่อศรัทธานั้นไม่อาจต้านทานก็ถึงเวลาที่ต้องส่งสิ่งที่ไม่ควรถูกจดจำลงไปในสนามรบ
เมื่อการปรากฏตัวของเดมอนปรินซ์กลายเป็นความจริงเมื่อมิติวอร์ปซึมลึกเข้ามาในวารักซ์ทุกอนูอินควิซิชันแห่งออโดมาเรียสจึงตัดสินใจขั้นเด็ดขาดส่งหน่วยลับสูงสุดหน่วยที่ไม่ได้รับการบันทึกในเอกสารทหารชนิดใดหน่วยที่อิมพีเรียมนั้นไม่เคยรับรองว่ามีอยู่จริงนั่นคือเหล่าเกรย์ไนท์แล้วเกรย์ไนท์คืออะไรพวกเขาคือ Space Marines แห่งพลังจิตบริสุทธิ์ที่ได้รับการฝึกฝนมาเพียงเพื่อล้างบางปีศาจทุกคนในหน่วยมี DNA ที่ถูกเข้ารหัสด้วยพลังแห่ง Emperor โดยตรงพวกเขาไม่ใช่เครื่องจักรสังหารธรรมดาแต่คือเครื่องมือแห่งการขับไล่ความมืดถ้าหากศรัทธานั้นไม่เพียงพอก็จงเปลี่ยนศรัทธานั้นให้เป็นใบมีดและจงแทงทะลุนรกให้ขาดสะบั้นกล่าวโดย Grand Master Mordrak แห่ง Grey Knights Grey Knights เข้าสู่บารักซ์โดยใช้ระบบเทเลพอร์ตไม่ผ่านแนวสนามเพลาะไม่ผ่านแนวบัญชาการของครีกพวกเขาแค่ตกลงมาตรงพื้นที่เชื่อว่ามีร่องรอยของเดมอนพำนักอยู่พร้อมกับอาวุธระดับล้างปีศาจ Nemesis Force Halberd Incinerators Psycannons และ Relic ที่จารึกคำสาบานสลักด้วยเลือดของศัตรูเดมอนพรินซ์หลายตนนั้นถูกล่าไม่ได้ด้วยจำนวนแต่ด้วยพลังศรัทธาที่บริสุทธิ์จนมิติวอร์มนั้นไม่อาจกลืนกินได้เหล่าปีศาจนั้นกรีดร้องบางตัวสลายเป็นเท่าสีขาวบางตนนั้นถูกดึงกลับเข้ามิติวอร์ปด้วยการสวดเพียงไม่กี่คำแต่ไม่มีชัยชนะใดได้มาฟรีๆทหารครีกหลายหน่วยนั้นเริ่มมีความทรงจำที่แทรกซ้อนจากการอยู่ใกล้เกรย์ไนท์โดยไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไรบางคนคลุ้มคลั่งบางคนนั้นฆ่าตัวตายและบางคนเริ่มบูชาเกรย์ไนท์เหมือนเทพองค์ใหม่หน่วยรบนั้นไม่ใช่มนุษย์พวกเขานั้นไม่พูดไม่หายใจไม่มองมาที่พวกเราแต่ทุกก้าวของพวกเขาทำให้เหล่าปีศาจนั้นหายไปบันทึกที่ไม่เคยถูกเปิดเผยจากคอมมิสซาร์เฟลดันในขณะที่เกรย์ไนท์กวาดล้างวอร์ปเอนทิตี้ออโดเฮเรติกัสและออโดมาเรียสก็ตัดสินใจขั้นสุดท้ายร่วมกันดาวรักซ์ไม่สามารถกอบกู้ได้อีกต่อไปพอรากของพลังมิติวอร์ปนั้นได้ซึมลึกเกินกว่าที่จะขุดถอนคำสั่งถูกส่งเข้ารหัสชั้นความลับสูงสุดและถูกส่งขึ้นไปยังศูนย์บัญชาการนอกโลกพร้อมสรุปสั้นๆเพียงประโยคเดียว Exterminatus approved บางครั้งการไถ่โทษนั้นไม่เพียงพอและบางครั้งเราต้องฝังมันไว้ใต้เท่าฐานและไม่ชื่อถึงมันอีกเลยคำสั่ง Exterminatus ถูกลงนามโดยคณะ Inquisitorial Triumvirate มีลายเซ็นของทั้ง Ordo Hereticus Ordo Marius และผู้แทนของ Adeptus Terra เหตุผลนั้นมีเพียงข้อเดียวดาวรักซ์ถูกมนทินในระดับที่ไม่มีวิธีชำระล้างและการปล่อยมันไว้เท่ากับเปิดประตูให้เคออสแม้กองกำลังเดธคอร์บอบครีกจะยังคงปฏิบัติหน้าที่บนพื้นผิวดาวแต่พวกเขาก็ไม่ได้รับการแจ้งเตือนล่วงหน้าไม่มีประกาศไม่มีการเตือนเพราะเมื่อคำว่า Exterminatus นั้นถูกลงนามทุกชีวิตบนดวงดาวถูกพิจารณาแล้วว่าไม่มีความจำเป็นต่ออิมพีเรียมอีกต่อไปนี่ไม่ใช่การลงโทษแต่คือการชำระล้างเพราะความเงียบของวารักซ์ยังอันตรายกว่าความบ้าคลั่งใดๆ Orbital Weapon Platform ถูกจัดเตรียม Cyclonic Torpedoes ถูกติดตั้งยานศักดิ์สิทธิ์ของ Adeptus Mechanicus ทำหน้าที่ปล่อยเพโลดแรกเป้าหมายนั้นไม่ใช่เมืองไม่ใช่ลัทธิแต่คือพื้นดินทั้งหมดของผิวดาวให้แปรสภาพเป็นดินแดนที่ไม่สามารถดำรงชีวิตได้อีก10,000 ปีและในเวลาไม่ถึง12 ชั่วโมงวารักซ์ทั้งดวงดาวก็กลายเป็นหลุมพิษระดับจักรวาลไม่มีสิ่งมีชีวิตใดรอดไม่มีลมหายใจไม่มีเสียงร้อง
แม้แต่เคออสนั้นก็ยังเงียบหน่วยรบของครีกที่ยังอยู่บนพื้นผิวดาวบางคนนั้นเข้าใจบางคนไม่รู้แต่พวกเขาทุกคนนั้นไม่ถอยเพราะหน้าที่ของพวกเขาคือตายเพื่อคำสั่งและคำสั่งสุดท้ายของพวกเขานั้นก็คือรบจนกว่าศัตรูนั้นจะหมดพวกเราถูกฝังลงไปพร้อมกับศัตรูและนั่นก็ถือว่าเป็นชัยชนะคำพูดสุดท้ายในวอล์กส์ของหน่วยรบครีกลำดับที่143เมื่อภารกิจจบเมื่อดวงดาวถูกเผาและเมื่อรายงานถูกส่งกลับไปยังเทอราอิมพีเรียมนั้นปิดแฟ้มข้อมูลไม่มีการเฉลิมฉลองไม่มีเหรียญตราไม่มีพิธีไว้อาลัยมีเพียงสถิติที่ถูกเพิ่มในฐานข้อมูลฟรักซ์ถูกกู้คืนแล้วยืนยันการล้างมลทินประกาศเป็นควอรันทีนโซน 005 เรดแต่เมื่อเวลาผ่านไปชื่อของวรักซ์ก็ถูกกลืนลงในความเงียบกลายเป็นตำนานที่ไม่มีใครอยากพูดถึงยกเว้นในเสียงกระซิบของคอมมิสซาร์ที่มีแผลไฟไหม้บนใบหน้าในบทเรียนลับของอินควิซิเตอร์ฝึกหัดและในฝันร้ายของทหารที่เคยเหยียบโคลนของสนามเพลาะที่ไม่มีทางออกวรักซ์คือชัยชนะในเอกสารราชการแต่ไม่มีใครได้รับเหรียญเพราะทุกคนที่ควรได้รับมันถูกฝังไปกับดาวเคราะห์ดวงนั้นแล้วมันไม่ใช่สงครามเพื่อดินแดนไม่ใช่สงครามเพื่อเกียรติแต่มันคือสงครามเพื่อลบสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ให้หายไปจากแผนที่ของพระเจ้าฟรักซ์คือดวงดาวที่เคยเงียบดาวที่เก็บเพียงคลังอาวุธเสบียงและผู้ที่ถูกลืมแต่มันกลายเป็นสมรภูมิแห่งการทรยศเมื่อชายผู้หนึ่งนักบวชของอิมพีเรียมตัดสินใจว่าศรัทธาของเขานั้นมีค่ากว่าศรัทธาของทั้งจักรวาลสิ่งที่ตามมานั้นคือความเงียบและความเงียบก็กลายเป็นสนามเพลาะแล้วสนามเพลาะก็กลายเป็นหลุมศพและจากหลุมศพก็กลายเป็นรอยยิ้มของปีศาจเอ็ดคอร์ปซอฟครีกถูกส่งมาไม่ใช่เพื่อปลดปล่อยไม่ใช่เพื่อปกป้องแต่เพื่อฝังทั้งศัตรูฝังทั้งเพื่อนฝังทั้งความหวังและความหมายของคำว่าชัยชนะ17 ปีผ่านไปไม่มีคำประกาศชัยไม่มีเสียงเฉลิมฉลองมีเพียงดาวหนึ่งที่เงียบกว่าเดิมและเปลือกของมนุษย์ที่ไม่เคยมีใครได้เก็บกลับบ้านอิมพีเรียมปิดฉากสงครามด้วยการเผาดาวทั้งดวงทิ้งเพราะพวกเขานั้นรู้แล้วว่าบางสิ่งนั้นไม่ควรถูกชนะไม่ควรถูกรื้อฟื้นและถ้าเราลืมมันไม่ได้จริงๆก็จงเผามันทิ้งให้ลึกลงไปถึงวิญญาณของมันวรักซ์ดาวที่อิมพีเรียมเคยครอบครองกลายเป็นหลุมดำแห่งความเชื่อที่ไม่มีฝ่ายใดรอดไม่มีฝ่ายใดชนะและไม่มีใครอยากเอ่ยนามมันอีกเลยบางสงครามนั้นไม่มีจุดจบมันมีแต่เสียงสะท้อนของคำสั่งที่ยังค้างอยู่ในอากาศและชายคนหนึ่งที่ยังคงขุดสนามเพลาะอยู่ในความฝันสงครามกินเวลาถึง17 ปีเพื่อฆ่าความเชื่อของชายคนหนึ่งและฝังทั้งดวงดาวไว้ใต้ชั้นฝุ่นพิษจนไม่มีใครอยากจะเอ่ยถึงชื่อของมันอีกไม่มีบทเพลงไม่มีเหรียญรางวัลมีแค่หลุมศพที่ไม่ระบุชื่อและสนามเพลาะที่ยังขุดต่ออยู่ในความฝันของคนบางคนขอบคุณที่ฟังเรื่องนี้จนจบขอบคุณสมาชิกทุกคนของช่องและรวมถึงเหล่า Subscriber ที่ยังอยู่กับเสียงกระซิบจากสนามรบที่โลกพยายามจะลืม Brush and Bolter ยานสำรวจที่เดินทางผ่านเรื่องเล่าที่ไม่มีใครรอฟังแต่เรายังคงเล่าต่อไปเหมือนเดิมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy, and silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer,
No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough. I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere